าค่ะ จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะ กดติดตาม กดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ Easy Drawing จากเครื่องบินอินดี้น้อยค่ะ อ
ลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างหรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะบ๊ายบาย